Riser Music ไม่ยอมหยุดอยู่แค่นี้ครับ ตอนนี้มีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อว่า Riser Rookies นะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ ก็ Riser Rookie นะครับจุดเริ่มต้นมันคือเราอยากจะทำเกิร์ลกรุ๊ปใน Riser Music แต่ว่า Riser Rookie เนี่ยสามารถดำเนินต่อได้ในโปรเจกต์ต่อๆไปด้วย เพราะว่าคำว่า Riser Rookie เนี่ยมันก็คือเด็กใหม่เนาะของการที่จะเข้ามาเป็นศิลปิน Riser Rookie ก็จะเป็นอีกหนึ่งพาร์ทที่สามารถที่จะปั้นศิลปินขึ้นมาได้ในอนาคตเรื่อยๆต่อไปด้วยครับถ้าถามว่าเกิร์ลกรุ๊ปแบบไหนที่มองหาอยู่อยากได้เกิร์ลกรุ๊ปที่โฟกัสไปที่สกิลเซ็ตทักษะในการ performance อย่างที่ 2 คืออยากได้เกิร์ลกรุ๊ปที่มี star quality ก็คือเขาทำสิ่งนี้แล้วเขาสามารถดึงดูดคนดูให้หันมองเขาได้และอยากจะเป็นแบบเขามีคนที่พร้อมอยากจะเป็นแบบเขาอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ unity หรืออีกอย่างก็คือ teamwork มันสำคัญมากๆเนาะเพราะความ unity เนี่ยผมว่าเด็กผู้หญิงสำหรับผมนะทำยากกว่าเด็กผู้หญิงมีเดฟหลายเดฟมากกว่าความ emotional ความอะไรต่างๆคือมันมีรูปแบบของการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันเมมเบอร์ของ Riser Rookies ครั้งนี้ที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยครับน้องพรีมเนี่ยเป็นเด็กที่เต้นเก่งมากเป็นจิ๋วอัจฉริยะในการเต้นวิธีการเต้นแบบนี้ร่างกายแบบนี้กับเด็กอายุเท่านี้ครับมันหายากนะเจ้าหญิงคือคนที่พร้อมและครบมากๆในเรื่องของวิชวลรวมไปถึง potential ในเรื่องของการร้องคือน้องมีเสียงที่เพราะเลยเอาจริงๆน้องไอแคร์น้องเป็นคนที่มีความเป็นไอดอลสูงมากรูปร่างหน้าตาวิธีการแสดงออกไอดอลเลยไอดอลจริงๆสิ่งที่โดดเด่นของน้องไอแคร์เนี่ยคือเรื่องเสน่ห์ถ้าเขาใช้เสน่ห์ได้ถูกต้องจะเป็นคนที่สามารถตกคนได้เยอะมากเชลซีเห็นมาตั้งแต่น้องเต้นตั้งแต่โปรเจกต์อัลฟาน้องก็เคยเต้นคือเห็นมานานมากแล้วเด็กคนนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ฝีมือการเต้นนี่ไม่ห่วงเลยอย่างที่2คือคาแรคเตอร์คือน้องเป็นคนที่มีคาแรคเตอร์จัดจ้านมีมุมตลกมีมุมอะไรไม่รู้มีเสน่ห์ของน้องแล้วรู้สึกว่ามันเวิร์กเลยแล้วก็รวมไปถึงความชอบของน้องเนี่ยสามารถมาทางแรปเปอร์ได้ชาลิเนี่ยค่อนข้างมีประสบการณ์เยอะมากๆแล้วก็เป็นพี่โตสุดเขาถูกฝึกมาเขาเข้าใจการทำงานตอนที่ได้ยินชาลิร้องอยากทำชาลิให้เป็นเมนร้องของทีป๊อปเบสิกร้องที่แบบผมมันมาดีมากแล้วก็คนสุดท้ายน้องใหม่น้องแซงเนาะคนนี้ได้มาจาก Thailand School Star 2024 นะครับคนนี้แบบไม่เอาไม่ได้ความรู้สึกเรามันบอกอย่างนั้นเราเห็นโชว์ตั้งแต่น้องแซงเต้นอย่างเดียวนะใน Thailand School Star รู้สึกว่าเฮ้ยน้องคนนี้มีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่มันออกมาแล้วมันดีการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมันไม่ได้ง่ายทุกคนถึงต้องฝึกซ้อมและซ้อมภาพความสำเร็จที่อยู่เคยเห็นอยากจะเป็นไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันมีหลายเลเยอร์ที่คุณต้องไปเรียนรู้100 ล้านความรู้สึกแน่นอนนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากให้เกิร์ลกรุ๊ปผมผ่านอะไรแบบนี้แล้ววันหนึ่งคนดูพร้อมจะเดินทางไปกับเขามิชชั่นแรกนะครับโจทย์ครั้งแรกน้องจะต้องทำ1เพลง1โชว์นะครับไปโชว์ที่งานแถลงข่าว GMMTV 2025ตอนนั้นที่ได้รู้ว่าจะได้ขึ้นแถลงข่าวหนูดีใจมากหนูอยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดซันมาขึ้นครั้งแรกซันขึ้นในฐานะเป็นรูกี้เลยมั่นใจในตัวทุกคนเพราะทุกคนมีประสบการณ์จากหลาย ๆ ที่เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันทุกคนมันมีแบบวัตถุดิบแล้วหนูเชื่อว่าถ้าเรามารวมกันเราจะช่วยให้มันไปได้ไกลอยากให้ตัวเองแบบเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอยากให้คนเห็นเราในเวอร์ชั่นใหม่ๆเป็นการทำงานครั้งแรกกับทีมงานเยอะๆแล้วก็มีพี่ๆร่วมค่ายเต็มไปหมดเลยหนูก็อยากให้ทุกคนรู้สึกรักทีมของพวกเราก็ค่อนข้างช็อกนิดนึงค่ะตื่นเต้นค่ะสับสนนิดหน่อยค่ะว่าแบบเราจะทำมันได้จริงๆใช่ไหมแบบนี้งานแถลงข่าวของ GMMTV ซึ่งโดยรวมแล้วในฮอลนั้นน่าจะมีประมาณ 2,000 กว่าคนที่เขาจะต้องทำโชว์ร่วมกันเพื่อไปโชว์ให้คน 2,000 กว่าคนดูโจทย์นี้คือท้าทายละอย่างที่1อย่างที่2คือ
เราอยากเห็นวิธีการทำงานของเขาการโชว์ครั้งนี้มันเป็นการเปิดตัว Riser Rookie ด้วยซึ่งเพลงที่เราเลือกมาใช้ก็คือเพลงอืมเราเอานำมาบิดสไตล์ให้มันเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมากขึ้นความยากของมันคือว่าโชว์แรกถ้าเละก็คือเละเลยความประทับใจแรกก็คือมันจะหายไปเลยความคาดหวังองค์รวมแล้วกันอยากได้เกิร์ลกรุ๊ปที่แบบมีความเป็นยูนิตี้และสื่อสารแอสวงจริงๆอยากให้ทุกคนแบบรู้สึกว่าดูวงนี้แล้วแบบมันน่าตามอ่ะมันน่าดูอ่ะไหนมีอะไรมาเสิร์ฟอีกนะขอดูหน่อยอยากได้เกิร์ลกรุ๊ปแบบนี้ครับผมเพลงจะเป็นยังไงแล้วก็โคโรกราฟเป็นยังไงเดี๋ยวดูไปเลยทีเดียวพร้อมกันบีทมันเร็วมากพอบีทมันเร็วปุ๊บอะท่ามันก็ต้องทำให้มันไปกับเพลงอะ โหทั้งร้องทั้งเต้นจะทำไปได้ยังไง เหนื่อยแน่นอนเหนื่อยแน่นอนควบคุมความเหนื่อยของตัวเองให้ได้ โอ้ยเห็นเวลามากเห็นเวลานี่สู้ๆนะทุกคนร้องกันแทบตายไปสิ อยากแต่ว่าหนูรู้สึกว่าชอบมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่เป็นเวอร์ชั่นที่เร็วจะทำได้ไหมนะ เป็นเพลงที่หนูรู้สึกว่ามันสนุกอยากเต้นยิ่งเห็นท่าเต้นหนูยิ่งแบบอยากลุกตั้งแต่ตรงนั้นเลยชื่อแซงค่ะอายุ17แปลว่าหนูเด็กสุดในบรรดา6คนใช่ค่ะตอนประถมครูเขาเปิดเพลงให้แบบทุกคนเต้นกันอะไรค่ะแล้วเขาก็จะเปิดเป็น K-POP กลับไปบ้านหนูก็เปิดทีวีเต้นหน้าทีวีเกือบทุกเย็นเลยค่ะแล้วเราก็ไปขอพ่อเรียนเต้นค่ะอันเนี้ย ตื่นเต้นมันจะมีอะไรต่อไปนะ เพลงเร็วมาก วันนั้นก็ค่อนข้างโอเคนะพร้อมที่จะรับท่าเต้นแต่ที่ต้องไปฝึกคือให้ชินกับเพลงชื่อเล่นชื่อว่าเชลซีหนูเรียนเต้นมาตั้งแต่ 4-5 ขวบแต่แค่บัลเล่งเดี๋ยวพอเข้ามอต้นมันเป็นช่วงแบบ K-POP cover dance อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสายหน่อยแต่ก็ยังบัลเล่อยู่เริ่มมาจริงจังในช่วงไหนตอนช่วงประมาณ15-16นะคะเพราะว่าเราทำแล้วเราได้ตังค์แล้วก็เลยยิ่งลงแรงลงใจอยากให้แง่สิ่งนี้ออกให้ได้ความเป็นนักเต้นอาชีพเอาออกไปแล้วก็เสริมความศิลปินเข้าไปบอกเลยว่าคนนี้จีนแน่นอนหนูว่าเราเต้นพร้อมกันตั้งแต่ครั้งแรกได้ยินเสียงเท้าพร้อมกันอะเสียงมือพร้อมกันอะรู้สึกว่ามันก็ไปด้วยกันได้อยู่นะเราก็เคยร้องเคยเต้นมาเรารู้ว่าจุดบกพร่องของตัวเองคืออะไรด้วยความที่หนูเป็นคนแบบใส่ใจและสังเกตคนหนูก็เลยค่อนข้างที่จะดูเพื่อนแต่ละคนออกว่าทุกคนประมาณไหนเป็นห่วงเพื่อนบางคนก็มีน้องเอแคร์เครียดกับการต่อท่านิดนึงคือหนูเป็นคนจำท่าช้ามากหนูก็เลยแบบเครียดนิดนึงตอนที่ได้ท่ามาเพราะว่าเขาต่อเยอะมากเลยชื่อเอแคร์ค่ะเอแคร์แบบว่า A C A R E แบบเอแคร์แล้วก็เทคแคร์พ่อแม่หนูค่อนข้างที่จะซัพพอร์ตในเรื่องของการเรียนพิเศษเปียโนกีตาร์อูคูเลเล่กลองชุดเรียนร้องเพลงหนูก็ได้ไปออดิชั่นพวกแบบงานละครเวทีเพิ่งได้มีโอกาสเข้าร่วมรายการหนึ่งประมาณ1 เดือนก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในแคมป์เนี่ยค่ะที่หนูได้เรียนเต้นแบบจริงจังซึ่งมันน้อยมากๆถ้าเทียบกับเพื่อนๆที่เรียนกันมาตั้งแต่เด็กคือหนูรู้สึกว่าหนูไม่สนิทกับร่างกายตัวเองสิ่งที่กังวลก็คือเรื่องสกิลนี่แหละที่เขาอาจจะต้องตามเพื่อนให้ทัน
ก็ค่อนข้างเกรง เพราะว่าเหมือนเขารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วนานมากๆหนูก็เข้าไปทีหลังแล้วหนูก็เฮ้ยเราจะเข้ากับพี่ๆเขาได้ไหมก็แรกๆพี่ๆเขาก็ดูจะคุยกันเองซะส่วนใหญ่ซึ่งหนูก็ไม่ติดอะไรหนูก็แบบว่าโอเคเราเข้าใจแหละเราแบบเป็นใครไม่รู้อะก็เก่งๆ หนูคิดว่ายังไม่มีความเป็นวงเลย เหมือนเรารู้จักกันไม่มากพอ พูดตรงๆว่าวันนั้นยังไม่ได้มองภาพวงวันนั้นทุกคนเอาตัวให้รอด คือหนูรู้สึกหนูมีความสุขทุกครั้งที่หนูได้เรียนร้องเพลง เจ้าหญิงจริงๆตั้งแต่ประถมปลายเลยค่ะ ชอบดูเคป๊อปไปออดิชั่นก็จะแบบผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง ทั้งหมดมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ เวลาผ่านมาเรื่อยๆ หนูรู้สึกว่าความฝันมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หนูรู้สึกว่าแบบ go big or go home อะเราฝันให้ใหญ่ไปก่อนมันยังไม่ถึงกับไม่เป็นไร แต่ก็รู้สึกว่าฝันให้ใหญ่เราจะได้พยายามมากเท่ากับที่เราฝันไว้ เรื่องที่อยากจะบอกกับตัวเอง ขอให้ไม่เครียดเยอะ ขอให้คิดน้อยลงหน่อย อยากทำอะไรทำเลย สิ่งที่อยากได้จากเจ้าหญิงคือความไม่ perfectionist เขาทำตามแพทเทิร์นเกินไป คุณแค่ต้องลดความ perfect ลงแล้วลองไปมองหาสิ่งที่ใจคุณรู้สึกกับปล่อยใจให้มากกว่านี้ สิ่งที่อยากให้ข้ามผ่านก็คือต้องเชื่อว่าจริงๆแล้วเราทำได้ดีอยู่แล้ว แบบมันท้าทายมันท้าทายอยู่แล้วเพราะเราก็ไม่ได้เติบโตมากับการใช้เสียง เราก็เติบโตมากับการใช้ร่างกาย แล้วหนูพูดตรงๆว่ามาตรฐานการร้องเพลงหนูมันไม่ได้เท่าเพื่อน ก็เป็นเรื่องของการเลือกใช้เสียงค่ะเขาอาจจะต้องเลือกให้เหมาะสมแล้วก็ทำให้มันชินจนสามารถสั่งได้ รู้ว่าจุดบกพร่องของเรา มันคืออะไรมาตลอด มันคือแบบการร้องดันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาลีเขาจะเป็นคนเสียงแข็งแรงเนาะ เราก็อยากจะให้เขาบาลานซ์แรงดี ใช่ครับ เพราะว่า บางทีเขาจะใช้ความแข็งแรงมากเกินไป คือหนูอ่ะชอบร้องเพลงอยู่แล้ว การเรียนร้องเพลงมันเป็นคลาสที่แบบ enjoy ที่สุด ยังคิดว่าตัวเองจะทำได้ดีในด้านนี้หรือเปล่า จะกล้าร้องออกมาได้ดีจริงๆไหมอย่างเงี้ยฮะเหลือแค่ความมั่นใจ หนูรู้ว่าหนูแบบร้องเพลงไม่ได้เก่งมาก หนูก็เลยพยายามทำการบ้าน พยายามฟังเพลง แล้วก็แบบพยายามลองร้องในหลาย ๆ แบบ คือเหมือนพรีมจะต้อง introduce เรื่องการร้องเยอะๆค่ะ เพราะว่าเหมือนกันอยู่กับการเต้นมาเยอะใช่ไหม จริงๆพรีมแค่ต้องรู้จัก เพราะว่าเสียงใช้ได้เลยเหลือแค่รู้ว่าใช้ยังไง เรื่องร้องเพลงนี่คือหนูรู้สึกว่าหนูแบบไม่ค่อยมั่นใจด้วย เพราะว่าหนูแบบเต้นมาเกือบทั้งชีวิตอะค่ะแล้วอยู่ดีก็โดนมาจับร้องเพลงนะต้องแบบพยายามหนักกว่าคนอื่นๆแหละ มีการปูพื้นฐานให้แน่นกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับ ต้องมีความช่างมัน ก็เหมือนกับครูเขาบอกว่าไม่เป็นไรร้องผิดเสียงจะแครกเสียงจะอะไรก็ร้องมาเลยอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบปล่อยปุ้มไปเลยอะไรอย่างงี้แล้วเหมือนกับว่าช่องเสียงนั้นมันดันเปิดพอดีมันก็เลยแบบว่าเอ้ยเสียงเนี้ยมันคือเสียงที่มันถูกนะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเอ้ยเราก็ทำได้นี่หว่า ผมรู้สึกว่าคนที่มีวินัยก็จะมีวินัยอยู่อย่างนั้นนะครับ ให้ลองจัดการกันเองในวงดูในเรื่องของการซ้อมนอกเวลา ผมอยากเห็นว่าแต่ละคนจริงจังขนาดไหน มันก็เลยอยากมาเช็ค เพราะมันคือโค้งสุดท้ายละกับการที่เราจะขึ้นไปโชว์จริงๆ วันนี้อยากเห็นโชว์จริง อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เต็มที่ทุกคน เธอนอนมาแค่บรรยากาศก็ครีมแบบนี้ไม่ค่อยดีถ้าว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไรถ้าว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้ได้ไงแต่ว่าฉันรู้ซึมคงถึงเราต้องสวยใครก็ได้ช่วยด้วย help me please ใครก็ได้ช่วยด้วย
สิ่งหนึ่งที่ทุกคนขาดมากๆที่สุดแล้วก็ละเลยกับมันตลอดเวลาคือความแข็งแรง6คนนี้ไม่มีใครรู้สึกว่าต้องฟิตร่างกายเลยเพื่อที่จะขึ้นสเตจที่มันยาว24 เมตรแล้วก็ต้องส่งคนดู 2,000 คนเรารู้สึกว่าทุกคนอ่อนแอมากๆสำหรับเราคือเราเคลียร์ลายให้ตายเคลียร์ไปเลยไม่มีทางทำได้เป็นคอมเมนต์ที่เทคค่ะถึงในใจเราอาจจะคิดว่าโหเราเต้นแรงจะตายแล้วนะแต่ถ้าคนดูบอกว่ายังไม่ถึงมันก็คือยังไม่ถึงพี่เห็นอินเตอร์แอคกันเองน้อยมากขนาดท่าคู่บางคนยังไม่อินเตอร์แอคกันเลยพี่ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันตกลงกันมาหรือเปล่านะว่าสื่อสารอะไรก็ยอมรับตรงๆว่าวันนั้นไม่ได้คุยกันจะเก็บเป็นลายบุคคลลายท่าไปเลยมากกว่าเราเก็บท่าเสร็จเราเหนื่อยเราลืมคิดเราจะสื่อสารกันยังไงนะเรารู้สึกว่าทุกคนอินดิวิโดเกินไปคำว่าเกิร์ลกรุ๊ปมันไม่ออกมันคือการสื่อสารมันคือสัมพันธ์เกาะไหล่พาเขาไปลอดเขาออกมาอันนี้ทุกคนโฟกัสท่อนตัวเองก็รู้สึกว่าจริงค่ะเพราะว่าหนูก็โฟกัสกับแค่ตัวเองจริงๆว่าแบบเราต้องเต้นให้ถูกอะไรฟิลอย่างนั้นมันลืมโฟกัสตรงนั้นไปเลยเพราะว่าเราแบบเหมือนตั้งใจที่จะโชว์ทุกคนมากๆเลยอะค่ะพี่เชลดูดีเต้นดีภาพสวยแต่ว่าพี่เชลซีเครียดไปพี่เชลซีไม่สามารถหลอกพี่ได้ด้วยวิธีการยิ้มออกมาพี่บอกแล้วว่าพี่เชลซีต้องหาความมั่นใจที่เป็นความมั่นใจจริงๆไม่ใช่ความมั่นใจที่พยายามเอามากบความไม่มั่นใจมันคนละเรื่องกันนะพี่เพราะพี่เชลซีจะมีเสน่ห์กว่านี้เยอะมากเลยวันนี้มันมีเสน่ห์แต่ว่ามันเหมือนมีฉากกั้นเห็นด้วยเพราะหนูรู้สึกว่าเหมือนฉันจะทำได้แต่ก็ทำไม่สุดทั้งชีวิตที่ผ่านมาเราไม่เคยต้องมาแบบโฟกัสกับการฉันจะมีเสน่ห์ยังไงหนูใช้ชีวิตมากับการเป็นแดนเซอร์เรามีหน้าที่ซัพพอร์ตศิลปินมีบางจุดหาจุดที่มันคลิกอาจจะมีอาศัยความเท่มาเพิ่มแล้วเราจะดูดีหรือเปล่าพวกนี้เป็นสิ่งที่ลองทำต้องลองผิดลองถูกนิดนึงของพี่เจ้าหญิงสิ่งที่พี่เจ้าหญิงดีวันนี้พี่รู้สึกว่าพี่เจ้าหญิงเต้นแรงแต่ยังคมได้อีกนะต้อง work on flexibility ที่สุดในโลกมันจะทำไม่ได้ไม่มีทางทำได้ให้เราฝึกหนักไปอีก3 เดือนเจ้าหญิงก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็แค่ทำให้มันมากขึ้นสมมุติเราทำ 100% แล้วเราก็แค่ทำให้มันเป็น 200ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ค่ะ พี่ถึงจะมี expression น้อยไม่ถึงว่ามีอยู่ประมาณ 2-3 เซตที่ถูกเอามาใช้คือพี่อยากเห็น real moment เยอะๆลองไปอยู่กับเพลงจริงๆและให้มันเป็นนะ real time อยากให้ทุกอย่างออกมาแบบดีมากๆเกินไปจนเราลืมไปที่จะอยู่กับมันอยู่กับเพลงซึ่งก็จริงค่ะเราว่า two set เกินไปคือกล้องมาถึงก็คือแบบจบคือมัน stunning มันงับไว้แต่ว่ามันมี comfort zone แล้วก็มันจะไปได้สั้นมากๆเลยคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเครียดแล้วเราพะวงกับท่ากลายเป็นว่าสิ่งที่ออกมาตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินเป็นคนที่มีความเป็นไอดอลสูงมากสูงจริงๆคือรู้สึกชอบคือคนนี้คือศูนย์กลางที่ทำให้วงนี้ดูมีความเป็นไอดอลพี่แคร์เป็นคนที่มี potential ที่ดีแต่มันไม่ใช่คำว่ามีศักยภาพแล้วเรื่องซีเรียสอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการเต้นแรงเราต้องให้มากกว่านี้สิ่งที่ต้องพัฒนาคือ mindset คือรู้สึกว่าโอเคฉันอ่อนเต้นโอเคเดี๋ยวให้คนอื่นเต้นไปมันจะใช้ไม่ได้กับวงนี้คือวงที่ need performance นำก็จริงค่ะเพราะว่าเวลาหนูนั่งดูคลิปตัวเองเต้นกับเพื่อนก็รู้สึกว่าแรงมันไม่เท่าแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คือตอนตัวเองที่เต้นอยู่ณตอนนั้นรู้สึกว่ามันแรงมากแล้วค่ะนั่นหมายถึงยูต้องรู้แล้วว่าเมื่อว่างยูต้องทำอะไรน่าเป็นห่วงกว่าสกิลเซ็ตที่พัฒนาช้าถ้า mindset พัฒนาช้าอันเนี้ยไปกันต่อลำบากเอาจริงกว่านี้อีกหน่อยพี่ไม่หน่อยอะเอาจริงกว่านี้เยอะเลยของพี่เป็นคนที่เต้นแล้วจำไม่ได้ว่าร้องอะไรนะเพราะนั้นหนูเครียดมากกับคอมเมนต์นี้แหละหนูเข้าใจเวลาที่หนูเอาจริงหนูเต้นแรงมากหนูชื่อพิมพ์ค่ะหนูเริ่มเต้นตั้งแต่7 ขวบเลยคือหนูเต้นมาครบทุกอย่างแหละ10 ปีที่ผ่านมาเคยเดบิวต์มาแล้ว1 ครั้งแล้วก็เคยไปแข่งรายการ Survivor มาค่ะตอนนั้นหนูก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ชอบเต้นแล้วก็ฝึกร้องเพลงเพื่อที่จะเข้าแข่งขันรายการหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่หมดแพชชั่นกับสิ่งนี้หนูว่าหนูทำได้อีกแล้วการเต้นแรงจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเก่งเนี่ยคือปัญหาแล้วเรารู้สึกว่าเขาสื่อสารออกมาได้น้อยเอาอยากให้พิมพ์ work on เสน่ห์สุดๆไปเลยเราหาพิมพ์ไม่เจอถ้าพิมพ์เจอจุดนั้นที่จะเป็นคนที่ชายและเป็นคนที่มีที่ยืนที่คนตามไม่ได้เลยเพราะความสามารถระดับกล้ามเนื้อแบบนี้เราหาเด็กสมัยนี้หายากมากมันมีหลายช็อตมากที่พี่ตัวพี่พิมพ์เต้นแรงกว่าเพื่อนการทำเดี่ยวพี่พิมพ์จะโดดเด่นมากคือจะบอกว่าให้พี่พิมพ์เต้นเบาลงให้เท่าน้อง 100% เต็มอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่อ่ะพี่ว่ามันต้องเต้นน้ำหนักให้มันเท่าและพอดีกันคืออะไร
แก้หน่วยง่ายสุดก็คือแก้กับตัวเองโอเคเต้นลายเท่าเดิมแต่ว่าอาจจะผ่อนแรงลง เพราะว่าจะได้เท่ากับเพื่อนๆไม่โดดออกมาค่ะต้องลดพีมหรือเพิ่มคนอื่นอันนี้ทุกคนต้องลองคิดดูพี่อลิเป็นคนที่สื่อสารกับเพลงดีสุดเลยสำหรับพี่ของชาลิต้องเวิร์กที่กล้ามเนื้ออาจจะเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อช่วงหลังเต้นย้วยมากเต้นย้วยเต้นยวบเต้นแล้วเหมือนคนแก่เต้นมีประสบการณ์ก็เป็นกูติงแต่ว่ามีประสบการณ์มันอาจจะไม่เฟรชอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เรายังมองหาจากชาลิอยู่หนูเหมือนผ่านอะไรมาเยอะจนเหมือนดึงแต่สิ่งเก่าๆมาใช้อะไรเงี้ยค่ะหนูชื่อชาลิพ่อแม่ก็คือซัพพอร์ตให้เต้นให้ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาตั้งแต่เด็กไปเทรนแบบประมาณ 5-6 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เดบิวต์1 ปีก็เป็นคนที่แบบสู้ไปเรื่อยๆคนหนึ่งเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จในพาร์ทที่เป็นศิลปินก็เลยรู้สึกว่ามันยังไปต่อได้อีกแน่ๆใช้คำว่าบางทีพอมันมีลิ้นชักเยอะมันใช้ลิ้นชักเดิมมันเอาแบบเดิมมาให้ดูหนูจะบอกว่าหนูยังไม่มีวิธีในการทำให้สิ่งนั้นมันดีขึ้นแต่ว่าหนูแค่พร้อมเปิดรับแบบสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอหนูว่ามันอาจจะช่วยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แซงจะมีอยู่1หน้าของพี่แซงเลยที่พี่แซงจะล็อกไว้ก็คือยิ้มอย่างนี้ค่ะหนูยิ้มไหมคะทั้งโชว์เลยก็คิดว่าจริงค่ะเพราะหนูก็ยิ้มตลอดทั้งเพลงเลยเฮ้ยเพลงเนี้ยเราจะโทนร้อนเลยแต่เราจะแบบสมมติเราบอกเราขอแดงคนนี้จะไปส้มหน่อยคนนี้จะออกไปทางแบบชมพูนิดๆคือมันไม่มีปัญหาไงแต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบอยู่ๆมีคนนึงโผล่ไปแบบสีโทนเย็นทั้งที่คนอื่นเขากำลังส้มๆร้อนๆอะไรเงี้ยโดดเด่นออกมาแต่ว่าไม่ยังในเวที่ไม่ได้ถูกต้องหนูอาจจะโดดมาซึ่งโดดในทางที่ผิดเรื่องเต้นไม่เคยห่วงเรื่องอะไรของพี่แซงในการแบบลายเต้นหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเนี่ยพี่เป็นห่วงเรื่องนี้มากเพราะว่าคือว่ามันไม่เข้ากับเพื่อนพี่ยังรู้สึกว่ากลุ่มนี้มันยังไม่บอนดิ้งกันซ้ายก็ไม่รู้ไม่เห็นขวาก็ไม่รู้กูรอดยังวะเอาวิธีโชว์เดี่ยวมาทำโชว์รวมมันงงในการสื่อสารพี่คาดหวังมากกว่านี้ประมาณนึงเลยตอนนี้ทุกคนใช้บุญเก่ามาเพอร์ฟอร์มหมดเลยถ้าพี่อยากใช้บุญเก่าพี่ไม่ฝึกก็ได้ต่อท่าเสร็จปั๊บพรุ่งนี้เดย์เลยแต่ไม่อยากได้บุญเก่าไงอยากได้ของใหม่อยากให้เอาของเก่ามาใช้ให้เป็นประโยชน์วันนี้มันเป็นเสี้ยวเดียวเท่านั้นพี่ไม่ได้แค่อยากกันว่าโอ้ใช้ได้นี่พี่อยากให้คนดูเห็นเขาแล้วแบบไอ้พวกนี้เอาจริงว่ะใครจะสู้แก๊งนี้นี่คิดดีๆนะอยากให้คนเริ่มรู้สึกแบบนั้นตั้งแต่ครั้งแรกที่พูดวันนี้เพราะอยากให้ยอมรับตัวเองให้ได้เร็วแล้วไปข้างหน้าให้ได้เร็วเราอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังเว้ยไม่ว่าไงก็ตามทำตรงนี้เป็นคำว่าแบบ to be girl group อะจุดเริ่มต้นโคตรสำคัญใครไม่อยากทำแล้วยกมือเลยค่อนข้างเสียใจนิดหน่อยอะไรทำให้เขาคิดอย่างนั้นล่ะไม่อยากร้องไห้มีคิดบ้างว่าแบบพี่เขาจะแบบว่าแบบไม่ชอบเราหรือเปล่าน้องเพิ่งเข้ามาแล้วก็กำลังแบบปรับตัวอยู่หนูยังไม่เคยได้ใช้ชีวิตหรือว่าเจอกับน้องมากเท่าคนอื่นๆถึงขั้นจะรู้ได้แต่ว่าคิดว่าน่าจะไปต่อน่าจะโอเคหนูก็อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักเขาเยอะขนาดนั้นแล้วหนูก็อยากที่จะทำความรู้จักกับเขาเหมือนแบบ boundaries กันอยู่ซึ่งหนูอยากจะ step ออกจากตรงนี้เหมือนกันมันคือการคุยกันมากขึ้นนี่แหละค่ะการคุยกันแบบหลังซ้อมมากขึ้นหรือว่าแบบการคุยกันก่อนที่จะมาซ้อมมากขึ้นมันก็แค่แบบว่าตอนแรกที่เข้ามามันแบบว่าเป็นใครไม่รู้อยู่ดีก็แบบปึ้มเข้ามาอยู่ดีก็โดนแบบเข้ามาทีหลังอะไรก็เลยแบบว่าพี่เขาจะแบบโอเคกับเราหรือเปล่ารู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่แบบสามารถแชร์ได้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าแบบพวกพี่ทุกคนอ่ะก็แบบพร้อมที่จะแบบรับฟังแซงทุกอย่างเลยคือวันแรกที่เขาเข้ามาเขาเข้าใจเขามากเลยแบบก็ดีใจที่แบบคุยกับเราคือถ้ามีปัญหาหรือไม่สบายใจอะไรตรงไหนเลือกคุยผ่านเราก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวจะช่วยสื่อสารให้ทุกคนอยากให้มั่นใจในตัวเองเยอะๆเก่งก็ยอมรับว่าเก่งเลยถ้ามีปัญหาอะไรก็พูดได้อาจจะยังไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยกับทุกคนยังไงไม่เป็นไรถ้าแซงไม่คุยเดี๋ยวพวกพี่ช่วยคุยเองก็เป็นวันแรกที่แซงได้ฟังความเห็นจริงๆของพี่ๆเขาพี่ดูดีใจจริงๆหรือแบบแค่พูดหนูก็จะน้ำตาไหลแล้ว
วันนั้นเป็นวันที่หนูรู้สึกว่าโอ้ปลดล็อกหนึ่งเลเวลเลยนะ ทุกคนเหมือนอยู่ๆก็เปิดประตูบานหนึ่งเล็กๆออกมา จริงๆแล้วทุกคนแบบคุยได้เลยแบบเช่นน้องแซงอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกน้องเหมือนไม่ค่อยกล้าคุยกับพวกหนูเพราะน้องเหมือนแบบมาทีหลังเข้าใจ แต่พอคุยปุ๊บน้องก็เริ่มมากอดมาคุยมาแบบพี่พิมพ์เป็นไงเหนื่อยไหมเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแบบว่าน้องแซงที่เพิ่งเข้ามาเงี้ยเราก็จะไม่ได้เห็นน้องในมุมนี้เลย มันรู้สึกสบายใจมากขึ้นค่ะแบบว่าเราสามารถทิ้งความคิดที่ว่าเขาจะคิดไม่ดีกับเราหรือเปล่าเนี่ยออกไปได้เพราะว่าแบบได้ฟังจากพี่ๆเขาในอีกมุมของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเลี้ยงเฮ้ยเลี้ยงให้เติบโตเลี้ยงข้าวด้วยก็ได้ ตอนนั้นมันคิดกับนั้นตรงนั้นไปแบบว่านานมาก รู้สึกคิดเกือบร้องไห้อะ เสียใจนิดนึงนะ ยังหาไม่เจอเหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่หนูรู้ว่าปัญหาของหนูอ่ะมันคือสิ่งนี้มาตลอดแหละ